สวัสดีค่ะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะพบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะพี่นาก็พาสามแสบนะคะมาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะชมความน่ารักของพวกเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ